สวัสดีค่ะมาค่ะมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะบะหมี่หมูน้ำตกเนาะแบบบ่ต้องปรุงเลยนะคะเพิ่นปรุงมาให้แล้วเนาะแบบมันสิเป็นจังไดมันนี่มันสิเป็นน้ำตกแบบดำๆบางสิเนาะเพิ่นก็ปรุงมาให้เรียบร้อยพิเศษลูกชิ้นมาสักจัดน้ำกันนะคะตกก็เลือนหอมขนาดแซ่บโหระพากรอบดีขนาดบ้านนัดก่อนอันนี้ไหมยิบพิษอัน น้ำซุปแบบแซ่บแห้งแบบไม่ต้องปรุงเลยนึกว่าแม่นเพิ่นสีบ่ขายคืออยากก๋วยเตี๋ยวน้ำตกร้านเพิ่นอยู่อั่นก้อนหอดหมองสะพานถล่มลงมาเนาะประมาณ30 เมตรบ่ประมาณนึกว่าแม่นเพิ่นสีบ่ขาย
ก็สิลวกทั่วงอกใส่กระยามันจืดจะได้กินสดๆหาดทอดหนามือเนียนน้องฟีนาบ่ทันตื่นอยู่นะคะทุกเทื่อมันสิตื่นแต่เช้าเนาะเอื้อยไปโรงเรียนเมื่อคืนจังได๋ล่ะมันเล่นกลางคืนบ่นอนจักเทื่อบ่เคยเป็นอีหรอกเป็นบ่ได้รับบ่ได้นอนมาเฝ้าเนาะว่าสินอนสิแจ้งสิจังนอนตื่นเลยจนมันสิ10 โมงว่าเลยตื่นมากินข้าวกินหนังสิน่ะตื่นแล้วเหรอหืมมาตื่นสายจังตื่นสายจังอืมอืมแม่กันถ่ายคลิปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะป้าลุงก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนสวัสดีค่ะเร็วอ่ะสวัสดีค่ะนู่นสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเร็วจ้าเผ็ดกินไม่ได้เผ็ดอันนี้นี่แม่อันนี้ให้ไปเลยไปกินนะหรือแม่กินก่อนนะรอแป๊บนึงนะมัมเลยลูกไปมัมนอนถ้าก็ตื่นสิได้ยินเสียงแม่เบาเนาะจังหวะเพิ่นตื่นเว้นถ้าก็มารับเบิ่งตีหาวะ
ใส่น้ำแสบบ่แสบน้ำซุปจนว่าเกี่ยงแสบอีหลีเป็นนั่นก๋วยเตี๋ยวน้ำโต๊ะที่แบบเฮ็ดได้ถึกใจเห็นขนาดถ้าบ่ได้ปรุงนะเป็นปรุงมาให้แบบเผ็ดเปรี้ยวหวานนัวพอดีครับก๋วยเตี๋ยว2 ถุงน้ำซุปแซ่บแฮมพี่นางเรากินหน่อยปากหน่อยข้างแซ่บคักแซ่บแน่เบิดฝากเมืองคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กันน้ำแน่ด้วยค่ะเด้อเพื่อได้เป็นกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปฝากน้ำแน่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ